กองอำนวยการรักษาความมั่นคงภายในราชอาณาจักรเสนอประชารัฐพัฒนาสันติสุขคุณผู้ชมคะการแก้ไขปัญหาด้านความมั่นคงในพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้นั้นนะคะทางกองอำนวยการรักษาความมั่นคงภายในภาค 4 ส่วนหน้าค่ะได้จัดหายุทโธปกรณ์เพื่อสนับสนุนการปฏิบัติงานแก่เจ้าหน้าที่นะคะโดยเฉพาะงานทางด้านการข่าวไม่ว่าจะเป็นยุทโธปกรณ์อุปกรณ์เฝ้าตรวจสอบพื้นที่ป้องกันบุคคลและป้องกันเหตุรุนแรงอย่างครอบคลุมค่ะโดยยึดถือนโยบายการบริหารและพัฒนาจังหวัดชายแดนภาคใต้นะคะและยุทธศาสตร์การแก้ไขปัญหาด้านความมั่นคงในพื้นที่เป็นแนวทางการปฏิบัติค่ะนอกเหนือจากความร่วมมือของประชาชนในพื้นที่ในการแจ้งข่าวหรือเบาะแสความผิดสังเกตการเคลื่อนไหวของกลุ่มผู้ก่อการร้ายที่นำไปสู่ความสำเร็จปฏิบัติการเชิงรุกของเจ้าหน้าที่ชุดปฏิบัติการในภาคสนามแล้วงานข่าวเชิงรุกที่นำไปสู่การปฏิบัติที่ได้ผลดีอีกประการหนึ่งคือการใช้ยุทโธปกรณ์พิเศษสนับสนุนงานข่าวกรองทางเทคนิคให้กับหน่วยข่าวประจำพื้นที่เพื่อเสริมสร้างงานข่าวกรองบุคคลจึงสามารถผลิตข้อมูลเป้าหมายที่มีความถูกต้องแม่นยำและนำไปใช้ประโยชน์ได้ทันเวลาเช่นการจัดเครื่องบินตรวจการระยะไกลไร้คนขับมินิ UAV และโดรนเพื่อสนับสนุนโดยตรงให้กับหน่วยงานเฉพาะกิจในพื้นที่เป็นยุทธปกรณ์ที่หน่วยเฉพาะกิจปัตตานีเนี่ยพัฒนาขึ้นมาเองก็คือกรณีที่เวลามันเกิดเหตุนะฮะเราต้องการที่จะควบคุมการปฏิบัติอย่างใกล้ชิดโดยการควบคุมการตรวจการทางอากาศนะครับเพื่อดูการเคลื่อนไหวในพื้นที่ปกติเราจะใช้โดรนทีนี้โดรนเนี่ยเรามีอยู่2ประเภทในขณะนี้ที่ใช้อยู่ฉะนั้นเมื่อเราใช้โดรนเนี่ยเราก็จะมีปริมาณทนที่จำกัดอยู่แค่ไกลสุดคือ7 กิโลเมตรซึ่งในพื้นที่วิกฤตนะครับถ้าเราอยู่ที่บก.ที่นี่เราก็ไปไม่ถึงที่เกิดเหตุเราก็เลยพัฒนา MC1 ขึ้นมารถคันนี้ก็จะทำหน้าที่เป็นห้องยุทธการเคลื่อนที่นะครับเป็นศูนย์ประสานการสื่อสารเคลื่อนที่ได้ทุกระบบแล้วก็มีอินเทอร์เน็ตนะครับไร้สายแล้วก็มีระบบเชื่อมต่อระหว่างโทรศัพท์มือถือผ่านอินเทอร์เน็ตเข้ามานะครับแล้วก็ภาพจากโดรนส่งลงมาเวลาเกิดเหตุค่ะทางหน่วยทหารนะคะจะใช้เครื่องมือตัดสัญญาณโทรศัพท์มือถือวิทยุสื่อสารและรีโมทคอนโทรลค่ะเพื่อเป็นการป้องกันการจุดระเบิดนะคะและใช้รถหุ้มเกราะในการเข้าตรวจสอบเหตุซึ่งการใช้โดรนและมินิ UAV หรือเราเรียกกันว่าอากาศยานไร้คนขับขนาดเล็กนั้นนะคะลาดตระเวนเป็นการป้องกันการถูกซุ่มยิงการวางระเบิดซุ่มโจมตีเจ้าหน้าที่ทั้งก่อนและหลังเกิดเหตุค่ะซึ่งจะทำให้เจ้าหน้าที่ในพื้นที่นั้นมีความมั่นใจในการปฏิบัติงานมากยิ่งขึ้นค่ะโดรนอากาศยานที่ควบคุมระยะไกลแบ่งได้กว้างๆ2แบบคือแบบควบคุมจากระยะไกลและแบบที่บินได้ด้วยตนเองโดยอาศัยการโปรแกรมคอมพิวเตอร์เป็นยุทโธปกรณ์ทางทหารที่ถูกนำมาใช้ในภารกิจข่าวกรองช่วยสนับสนุนการทำงานของกำลังพลในการลาดตระเวนหนุนเสริมภารกิจงานข่าวที่สามารถนำมาใช้ในพื้นที่เป้าหมายเพื่อช่วยลดการสูญเสียของกำลังพลเวลาเกิดเหตุหรือพบวัตถุต้องสงสัยซึ่งปกติจะใช้เครื่องตัดสัญญาณเพื่อตัดสัญญาณโทรศัพท์มือถือหรือรีโมทคอนโทรลเพื่อป้องกันการจุดระเบิดและใช้รถหุ้มเกราะในการเข้าตรวจสอบเหตุฉะนั้นถ้ามีโดรนเข้ามาช่วยก็จะถือว่าเป็นผลดีเพราะโดรนจะมีกล้องที่บันทึกภาพความละเอียดสูงและใช้งานได้อย่างมีประสิทธิภาพสามารถนำมาใช้ป้องกันเหตุรุนแรงและใช้ในภารกิจทางความมั่นคงเป็นเครื่องทุ่นแรงในการลาดตระเวนป้องกันการบาดเจ็บสูญเสียของกำลังพลที่ปฏิบัติภารกิจในพื้นที่ส่วนใหญ่เราจะใช้ตามแผนการปฏิบัติที่เราวางแผนมาแล้วว่าพื้นที่ปฏิบัติการตรงนั้นน่ะเราพิจารณามาแล้วว่ามันเป็นลักษณะไหนสมมุติเป็นพื้นที่ที่เราเข้าถึงยากหรือเป็นพื้นที่เป็นน้ำเป็นพื้นที่ทึบนะครับหรือเป็นพื้นที่เพ่งเล็งที่เราวางแผนมาแล้ววิเคราะห์มาแล้วเราจะใช้ตัวโดรนเนี่ยไปหาข้อมูลเพิ่มเติมนะครับเพื่อมาวิเคราะห์แล้วก็พิจารณาการปฏิบัติทางยุทธวิธีเพิ่มครับเพิ่มขีดความสามารถและประสิทธิภาพในการปฏิบัติงานครับเราก็จะดูพื้นที่รอบๆพอเราได้ภาพจากพื้นที่รอบๆแล้วเนี่ยเราจะส่งภาพเนี่ยเข้าไปเป็นภาพรายงานสดไปยังโซเชียลมีเดียก็จะเป็นกลุ่มเฉพาะของทางหน่วยปฏิบัติการครับก็ทั้งนี้ผู้บังคับบัญชาก็จะเห็นภาพพร้อมๆกันไปด้วยเพื่อที่จะได้ดูสถานการณ์แล้วก็ดูว่ามีเหตุผิดสังเกตหรือเปล่าในพื้นที่โดยรอบครับ
จากโดรนหรืออากาศยานที่ควบคุมจากระยะไกลนะคะได้ปฏิบัติภารกิจร่วมกับรถรับสัญญาณหรือว่า MC1 ค่ะเพื่อรับข้อมูลสัญญาณจากโดรนนั้นนะคะสามารถแสดงผลความเคลื่อนไหวการปฏิบัติของฝ่ายผู้ก่อการร้ายเช่นการซุ่มโจมตีหรือว่าการหลบหนีนะคะการประสานการทำงานร่วมกันดังกล่าวค่ะจะทำให้การปฏิบัติงานของเจ้าหน้าที่ลาดตระเวนได้รับข่าวกรองที่ชัดเจนแล้วก็สามารถดำเนินยุทธวิธีในพื้นที่ได้อย่างเป็นผลค่ะ MC1 รถตู้คอนเทนเนอร์ดัดแปลงเป็นยุทโธปกรณ์ภาคพื้นดินของกองทัพที่นำมาใช้เสริมภารกิจการลาดตระเวนด้านงานข่าวกรองในพื้นที่เป็นบก.อำนวยการเคลื่อนที่ที่มีอุปกรณ์การสื่อสารอย่างครบครันสามารถส่งข่าวให้กับหน่วยทหารที่กำลังปฏิบัติภารกิจในพื้นที่รวมทั้งติดต่อสื่อสารกับฝ่ายพลเรือนเพื่อวิเคราะห์สถานการณ์โดยการประชุมเคลื่อนที่ทั้ง3ฝ่ายร่วมกันและเมื่อมีโดรนร่วมปฏิบัติการโดยถ่ายทอดสัญญาณภาพทางอากาศในพื้นที่ลงมาให้ MC1 ก็จะยิ่งทำให้งานด้านการข่าวมีประสิทธิภาพถูกต้องและแม่นยำส่งผลการปฏิบัติภารกิจแต่ละครั้งบรรลุผลอย่างน่าพอใจเป็นการเสริมการปฏิบัติเพื่อให้มีประสิทธิภาพในการปฏิบัติภาคพื้นดินมากขึ้นมากที่สุดเท่าที่ทำได้ครับก็คือใช้ในการเจาะลึกพื้นที่ที่เราเฝ้าระวังหรือเพ่งเล็งเป็นพิเศษเชื่อมโยงได้ทั้งการลาดตระเวนทั้งทางบกทางน้ำและทางอากาศเมื่อเกิดปัญหาปกติเราจะมีแผนอยู่3แผนก็คือแผนป้องกันเหตุแล้วก็คือบินปกติลาดตระเวนปกตินะครับเมื่อมีภาพข่าวแจ้งเตือนเราจะเจาะลึกในภาพข่าวแจ้งเตือนว่าจุดนั้นเนี่ยมันสมควรที่จะเกิดอะไรภาวะความเสี่ยงจะเป็นอะไรนะครับทีนี้เราก็ส่งลิงก์มาในตรงข้อมูลในห้องนี้ผู้บัญชาที่ตั้งอยู่ในห้องนี้ก็จะวิเคราะห์ภาพตามแต่สุดท้ายก็คือเมื่อเกิดเหตุแล้วจะทำยังไงนี่คือการแก้ปัญหาตามแก้ปัญหาเข้าพื้นที่โดยทุกทีนะครับดูภาพสดอยู่ทางนี้จะรู้เลยว่าต้องแก้ปัญหายังไงจะไปดักหน้ายังไงทำยังไงติดตามผู้กระทำความผิดได้นะครับก็คือแก้ปัญหาโดยทันท่วงทีทั้งทางบกทางน้ำและทางอากาศการพัฒนายุทโธปกรณ์เสริมประสิทธิภาพงานด้านการข่าวของหน่วยเฉพาะกิจปัตตานีค่ะนอกเหนือจากโดรนและรถ MC1 แล้วนะคะยังมีการเฝ้าระวังป้องปรามทางน้ำให้กับเส้นทางแม่น้ำปัตตานีที่ทอดยาวไปถึงจังหวัดยะลาค่ะภายใต้การปฏิบัติงานของชุดปฏิบัติการทางน้ำสีปัตตานีค่ะชุดปฏิบัติการทางน้ำสีปัตตานีเป็นชุดปฏิบัติการทางน้ำของหน่วยเฉพาะกิจยะลาโดยในชุดปฏิบัติการจะประกอบด้วยเรือ3ลำเป็นเรือเจ็ตโบ๊ทกำลังขับ250แรงม้า1ลำมีเรือยางลาดตระเวนคุ้มกัน2ลำโดยเป็นเรือที่มีกำลังขับ25และ30แรงม้าตามลำดับซึ่งชุดปฏิบัติการทางน้ำนี้มีภารกิจหลักคือการลาดตระเวนในแม่น้ำปัตตานีในลักษณะการเฝ้าระวังป้องปรามแสดงกำลังเจ้าหน้าที่ทางน้ำให้ฝ่ายผู้ก่อการร้ายเกิดความยำเกรงไม่กล้าปฏิบัติการในเส้นทางน้ำในขณะเดียวกันยังทำงานร่วมกับฝ่ายข่าวกรองในพื้นที่เพื่อการสกัดกั้นจับกุมการหลบหนีทางน้ำรวมถึงการเคลื่อนย้ายอาวุธและเครื่องก่อเหตุต่างๆโดยเฉพาะอย่างยิ่งการขนยาเสพติดซึ่งถือเป็นอีกหนึ่งความก้าวหน้าของงานด้านการข่าวจป.เรือศรีปัตตานีนั้นนะครับมีหน้าที่คือทำการลาดตระเวนนะครับเฝ้าระวังเฝ้าตรวจนะและป้องปรามกลุ่มผู้ก่อเหตุรุนแรงไม่ให้สามารถปฏิบัติการทางน้ำได้อย่างสะดวกครับก็จะมีเป็นภารกิจในการช่วยเหลือทางด้านกู้ภัยครับบรรเทาสาธารณภัยก็สามารถดำเนินการได้ซึ่งเรือนะครับที่บรรจุอยู่ในชุดปฏิบัติการทางน้ำนั้นมีทั้งหมดจำนวน5ลำนะครับลำแรกก็คือเรือศรีปัตตานี1นะครับเป็นเรือเจ็ตโบ๊ทนะครับส่วนอีก4ลำจะเป็นเรือยาง2ลำนะครับสามารถวิ่งลาดตระเวนภายในบริเวณลำน้ำได้ตั้งแต่ลำน้ำปัตตานีจนถึงรอยต่อจังหวัดยะลาครับโดยเฉพาะกิจปัตตานีเนี่ยเราก็ไปพัฒนาเรือขึ้นมานะครับเราก็ต้องสร้างชุดปฏิบัติการทางน้ำขึ้นมานะครับซึ่งมีเรือยางที่จะเข้าไปซอกแซกได้ทุกซอกทุกมุมเรือท้องแบนเข้าไปได้ทุกซอกทุกมุมก็ใช้ในภารกิจในการลาดตระเวนสกัดกั้นการเคลื่อนย้ายอาวุธวัตถุระเบิดทางเรือรวมทั้งในภารกิจภัยพิบัติแล้วก็สามารถจะส่งทีมปฏิบัติการเนี่ย4ทีมลงพื้นที่ได้พร้อมกันแล้วก็อำนวยการควบคุมโดยเรือแม่แล้วก็ส่งการควบคุมนั้นกลับมาที่รถปฏิบัติการรถควบคุมเคลื่อนที่ MC1 นะครับจากตรงนี้เราก็สามารถถ่ายทอดทั้งภาพทั้งเสียงทั้งการประสานงานนะด้วยระบบวิทยุด้วยระบบอินเทอร์เน็ตด้วยระบบไลน์ทั้งหลายเนี่ยกลับมาที่บกชก.หรือส่งไปที่กรมพระสื่อหน้าได้ในเวลาได้ในทันทีเห็นพร้อมกันได้หมด
งานด้านการข่าวค่ะนับว่ามีประโยชน์เป็นอย่างมากนะคะต่อการปฏิบัติงานของเจ้าหน้าที่ โดยเฉพาะอย่างยิ่งในพื้นที่ล่อแหลมหรือว่าพื้นที่เกิดเหตุ ยุทโธปกรณ์ที่ทันสมัยนะคะนอกจากจะทำให้เรานั้นรับรู้การเคลื่อนไหวของผู้ก่อการร้ายแล้วนะคะยังมีการสร้างความปลอดภัยให้กับชุดปฏิบัติการ และดูแลความปลอดภัยให้กับพี่น้องประชาชน ป้องกันเหตุต่างๆ ได้เป็นอย่างดีค่ะ นอกจากนี้นะคะยังทำให้กลุ่มผู้ก่อการร้ายหวาดระแวงและกลัวที่จะตกเป็นเป้าหมายของเจ้าหน้าที่ค่ะ อันจะส่งผลให้การปฏิบัติการก่อเหตุรุนแรงในพื้นที่นั้นลดลงอีกทางหนึ่งด้วยค่ะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ เราจะไม่ทิ้งใครไว้ข้างหลัง